อาหารเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับทุกชีวิตไม่ว่าจะเป็นมนุษย์เป็นสัตว์หรือแม้กระทั่งพืชหากอยู่บนพื้นโลกแล้วมนุษย์อย่างเราๆก็คงจะหาอาหารกินได้ไม่ยากโดยเฉพาะในยุคปัจจุบันนี้แต่สำหรับการปฏิบัติงานในห้วงอวกาศอันอยู่ในสภาพไร้น้ำหนักและสภาพแวดล้อมไม่เหมาะสมต่อการเพาะปลูกหรือเลี้ยงสัตว์แล้วมนุษย์อวกาศจะบริโภคอาหารในลักษณะอย่างไรเชิญหาคำตอบได้ในอาหารของมนุษย์อวกาศ1. ก้าวแรกของอาหารอวกาศในตอนแรกที่มนุษยชาติเริ่มต้นบุกเบิกอวกาศนั้นเป็นการเดินทางออกไปนอกโลกในช่วงสั้นๆแค่ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นดังนั้นจึงไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมีการจัดเตรียมอาหารให้กับมนุษย์อวกาศแต่เมื่อการทดลองขยายขอบเขตกว้างออกไปจนทำให้มนุษย์อวกาศต้องอยู่นอกโลกเป็นเวลาหลายวันจึงต้องมีการเตรียมอาหารไปให้พวกเขาด้วยดังนั้นจึงมีการวิจัยและพัฒนาด้านโภชนาการควบคู่ไปกับเทคโนโลยีด้านอื่นๆด้วยเพื่อให้การปฏิบัติหน้าที่ของมนุษย์อวกาศเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดแม้ว่าโครงการ Mercury จะเป็นการทดสอบการเดินทางออกไปสู่นอกโลกในยุคแรกซึ่งใช้เวลาเดินทางไม่กี่ชั่วโมงหรือเพียง1วันก็ตามแต่ก็มีการทดลองนำอาหารออกไปนอกโลกด้วยเพื่อปูทางไปสู่โครงการอื่นๆต่อไปโดยเป็นอาหารแห้งกึ่งสำเร็จรูปและอาหารกึ่งเหลวที่บรรจุในหลอดอลูมิเนียมที่มีลักษณะคล้ายกับหลอดยาสีฟันโดยที่ภายในหลอดนั้นมีการเคลือบสารพิเศษเพื่อป้องกันการก่อตัวของก๊าซไฮโดรเจนที่เกิดจากการทำปฏิกิริยาระหว่างผิวโลหะและอาหารที่มีฤทธิ์เป็นกรดเช่นน้ำแอปเปิลแต่ต่อมาก็เปลี่ยนวัสดุจากอลูมิเนียมไปเป็นหลอดพลาสติกแทนซึ่งอาหารของมนุษย์อวกาศในยุคแรกนี้รสชาติไม่ดีและมีความยุ่งยากมากในการเติมน้ำใส่ในอาหารประเภทกึ่งสำเร็จรูปจนกระทั่งในช่วงปลายของโครงการ Mercury จึงมีการผลิตอาหารแห้งที่เป็นก้อนขนาดพอดีคำและไม่ต้องเติมน้ำนอกจากนั้นก็ยังมีการเคลือบวุ้นที่อาหารแต่ละคำเพื่อป้องกันไม่ให้อาหารแตกแล้วลอยไปอุดตันในแผงควบคุมหรืออุปกรณ์ต่างๆภายในยานส่วนภาชนะที่ใช้บรรจุอาหารเหล่านั้นก็เปลี่ยนเป็นแผ่นฟิล์มพลาสติกที่ภายในเป็นสูญญากาศเพื่อป้องกันความชื้นและถนอมอาหารไปด้วยในคราวเดียวกันต่อมาในโครงการเจมินีนั้นอาหารอวกาศมีความหลากหลายขึ้นและมีการนำเทคโนโลยีทางอาหารที่เรียกว่าการทำแห้งเยือกแข็งมาใช้โดยหลังจากที่ทำอาหารเป็นชิ้นบางๆหรือทำเป็นก้อนเล็กๆขนาดพอดีคำแล้วจะนำอาหารดังกล่าวไปแช่แข็งอย่างฉับพลันต่อจากนั้นจะนำอาหารไปใส่ไว้ในห้องสูญญากาศที่ลดความดันของอากาศลงแล้วเพิ่มอุณหภูมิขึ้นด้วยแผ่นความร้อนซึ่งเมื่ออาหารอยู่ในภาวะเช่นนี้น้ำแข็งในอาหารจะระเหยเป็นไอแล้วเกิดรูพรุนในอาหารซึ่งก่อนหน้านี้เคยเป็นที่อยู่ของน้ำเมื่อมนุษย์อวกาศฉีดน้ำเข้าไปในบรรจุภัณฑ์น้ำก็จะเข้าไปในรูพรุนเหล่านั้นและพร้อมที่จะกินส่วนรสชาตินั้นก็ยังคงเดิมเนื่องจากมีแต่น้ำเท่านั้นที่ระเหยออกไปวิธีการทำอาหารอวกาศนี้ช่วยลดน้ำหนักของอาหารไปได้มากเนื่องจากน้ำนั้นถูกขจัดออกไปแล้วการทำอาหารแห้งแบบเยือกแข็งนี้ถูกพัฒนาต่อไปในโครงการอพอลโลโดยที่ไม่ต้องมีการเติมน้ำเนื่องจากมีการบรรจุน้ำไว้ในบรรจุภัณฑ์แล้วทำให้มนุษย์อวกาศในโครงการอพอลโลจนกระทั่งถึงในยุคปัจจุบันได้รับความสะดวกในเรื่องของการรับประทานอาหารมากขึ้นและมีรายการอาหารที่หลากหลายเช่นกาแฟเนื้อวัวตุ๋นในน้ำมันสปาเกตตี้และเนื้อหมูอบเป็นต้น 2. มนุษย์อวกาศกินอาหารกันอย่างไรเมื่อบนยานอวกาศมีแรงโน้มถ่วงต่ำวัตถุต่างๆจึงล่องลอยไปมาอยู่ภายในยานด้วยแต่ถึงอย่างนั้นนักวิทยาศาสตร์ก็พยายามไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้เนื่องจากถ้าชิ้นส่วนของอาหารหรือน้ำดื่มลอยละล่องเข้าไปในเครื่องมือหรืออุปกรณ์อันสำคัญบางอย่างแล้วก็อาจจะทำให้เกิดความเสียหายได้บรรจุภัณฑ์ทั้งหลายที่บรรจุอาหารมานั้นเปรียบเสมือนเป็นจานชามของมนุษย์อวกาศโดยที่พวกเขาจะใช้ช้อนแบบมีด้ามจับยาวเป็นพิเศษเพื่อตักอาหารดังเช่นที่นิโคลสต็อตอดีตนักบินอวกาศหญิงขององค์การนาซาได้กล่าวเอาไว้ว่าแม้ทางองค์การนาซาจะพยายามทำให้การกินอาหารเป็นไปอย่างเรียบง่ายที่สุดก็ตามแต่ว่าเธอและเพื่อนๆก็มักจะปล่อยให้อาหารล่องลอยอยู่ในยานดังเช่นที่เธอใช้ช้อนด้ามยาวตักข้าวออกมาจากห่ออาหารแล้วลากมันไปยังแกงกะหรี่ที่ลอยอยู่เช่นกันจากนั้นก็อ้าปากไล่กินอาหารเหล่านั้นซึ่งมันก็เป็นกิจกรรมที่สนุกไปอีกแบบหนึ่งส่วนในเรื่องของน้ำดื่มนั้นนิโคลสต็อตก็ได้บอกว่าน้ำดื่มบางส่วนถูกนำมาจากโลกแต่มันก็ไม่เพียงพออยู่แล้วดังนั้นจึงต้องมีการบำบัดน้ำที่ใช้แล้วเพื่อนำกลับมาใช้อีกครั้ง
เช่นน้ำที่ได้มาจากเซลล์เชื้อเพลิงของกระสวยอวกาศและรวมถึงน้ำปัสสาวะของแต่ละคนด้วยแม้ว่าการนำน้ำปัสสาวะมาผ่านกระบวนการบำบัดเพื่อนำกลับมาบริโภคนั้นจะดูฝืนกับความรู้สึกของเราทุกคนก็ตามแต่ว่าทางองค์การนาซาก็ยืนยันว่าน้ำปัสสาวะที่ผ่านกระบวนการเช่นนี้มาแล้วมีความสะอาดเพียงพอที่จะใช้ดื่มได้และนอกจากนั้นก็ยังมีความสะอาดมากกว่าน้ำบนโลกที่พวกเราใช้อุปโภคและบริโภคอีกด้วย 3. การผลิตอาหารในห้วงอวกาศเมื่อการนำอาหารจากโลกขึ้นไปสู่ห้วงอวกาศนั้นมีข้อจำกัดอยู่หลายประการเช่นน้ำหนักบรรทุกของยานที่ต้องเพิ่มขึ้นหรือคุณค่าทางโภชนาการที่ลดลงซึ่งส่งผลต่อสุขภาพของมนุษย์อวกาศโดยตรงดังนั้นแล้วจึงมีความพยายามที่จะผลิตอาหารขึ้นมาในอวกาศเพื่อแก้ไขข้อจำกัดดังกล่าวดังที่ปรากฏว่าได้มีการทดลองปลูกผักบนสถานีอวกาศนานาชาติเช่นผักกาดหอมกะหล่ำปลีพริกและคะน้ารวมถึงการที่บริษัท Air Company ซึ่งเป็นบริษัทสัญชาติอเมริกันได้ทดลองนำก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่มนุษย์อวกาศหายใจออกมาเข้ากระบวนการรีไซเคิลเพื่อนำมาใช้เพาะเลี้ยงสารอาหารจากยีสต์และนำไปใช้ทำโปรตีนเชคโดยที่โปรตีนเชคก็คือผงโปรตีนที่ใช้ชงดื่มเป็นอาหารที่มีสารอาหารครบถ้วนทำให้นักบินอวกาศสามารถปฏิบัติภารกิจในอวกาศได้เป็นเวลานานโดยไม่ขาดอาหารซึ่งถ้าการทดลองนี้ประสบความสำเร็จและสามารถนำไปใช้ในห้วงอวกาศได้จริงแล้วมันก็จะเป็นการปูทางไปสู่การใช้ชีวิตบนดวงจันทร์หรือดวงดาวอื่นๆที่อยู่ห่างไกลจากโลกได้ 4. อาหารยอดนิยมของมนุษย์อวกาศแม้ว่าการผลิตอาหารอวกาศจะต้องเป็นอาหารที่เรียบง่ายและถูกสุขลักษณะรวมถึงให้พลังงานที่เหมาะสมก็ตามแต่ถึงอย่างนั้นการที่มนุษย์อวกาศได้กินอาหารที่ตนเองโปรดปรานก็เป็นสิ่งที่มีผลต่อสภาพจิตใจเช่นกันและอาจจะทำให้ลืมความเปล่าเปลี่ยวและอ้างว้างในห้วงอวกาศไปได้บ้างดังนั้นทางองค์การนาซาจึงได้พยายามผลิตอาหารที่มนุษย์อวกาศชอบออกมาเช่นช็อกโกแลต M&M แม้ว่าทางองค์การนาซาจะไม่ได้กล่าวออกมาโดยตรงว่าช็อกโกแลตที่ผลิตออกมาเป็นอาหารของมนุษย์อวกาศคือช็อกโกแลตยี่ห้อนี้ก็ตามแต่ Channel Lucid ซึ่งเป็นนักบินอวกาศคนหนึ่งก็พูดออกมาในทำนองที่ว่าในสถานีอวกาศ ISS น่าจะมีช็อกโกแลตยี่ห้อนี้ให้รับประทานมากกว่านี้ไอศครีมขนมชนิดนี้น่าจะเป็นอาหารยอดนิยมของบุคคลทั่วทั้งโลกดังนั้นทางนาซาจึงได้บรรจุอาหารนี้ไว้ในรายการอาหารของมนุษย์อวกาศแต่ถึงอย่างนั้นไอศครีมที่ถูกส่งขึ้นไปสู่ห้วงอวกาศนี้ก็มีลักษณะที่แตกต่างจากไอศครีมที่เรากินกันบนพื้นโลกอยู่บ้างกล่าวคือไอศครีมนี้จะมีลักษณะแห้งและไม่มีความเย็นรวมถึงต้องสกัดน้ำออกจนหมดแต่เมื่อกินเข้าไปแล้วก็จะละลายและมีรสชาติเหมือนกับไอศครีมจริงๆโค้กและเป๊ปซี่ในเมื่อเครื่องดื่มนี้เป็นเครื่องดื่มยอดนิยมแห่งมวลมนุษยชาติดังนั้นนาซาจึงส่งมันขึ้นไปสร้างความซาบซ่านให้กับมนุษย์อวกาศด้วยหากแต่ว่าภาชนะที่บรรจุนั้นจะต้องเป็นภาชนะที่อัดความดันเป็นพิเศษและมีฝาเปิดอันมีเอกลักษณ์เฉพาะบะหมี่ถ้วยหรือสเปซราเมงซุปเมื่อเห็นอาหารชนิดนี้ก็สันนิษฐานได้ก่อนเลยว่ามันเป็นอาหารของมนุษย์อวกาศชาวญี่ปุ่นที่ชื่อว่านายโซอิจิโนกุจิมนุษย์อวกาศที่เดินทางไปกับยาน STS-114 โดยเป็นราเมงของบริษัทนิชชินที่ดัดแปลงมาเป็นพิเศษครับส่วนน้ำซุปนั้นแช่อยู่ในน้ำร้อนที่มีอุณหภูมิ70องศาเซลเซียสและมีให้เลือก4รสคือรสซอสถั่วเหลืองรสเต้าเจี้ยวญี่ปุ่นรสกะหรี่และรสหมู 5. การกำจัดสิ่งขับถ่ายของมนุษย์อวกาศเมื่อมนุษย์อวกาศบริโภคอาหารเข้าไปแล้วก็เป็นกลไกทางธรรมชาติที่กากของอาหารเหล่านั้นจะต้องถูกขับถ่ายออกมาโดยเมื่อมนุษย์อวกาศขับถ่ายทั้งหนักและเบาออกมาแล้วก็จะมีระบบดูดของเสียเหล่านั้นลงไปที่ใต้ยานและต่อมาระบบก็จะทำการอบสิ่งขับถ่ายเหล่านั้นให้แห้งก่อนที่จะทำการปั่นให้เป็นผงซึ่งหลังจากนั้นก็จะเก็บของเสียเหล่านั้นเอาไว้โดยไม่มีการทิ้งออกไปในอวกาศจนกระทั่งมนุษย์อวกาศเดินทางกลับไปถึงโลกเจ้าหน้าที่ที่ดูแลยานจึงจะนำสิ่งขับถ่ายเหล่านั้นไปทำลายต่อไปกองทัพย่อมเดินด้วยท้องฉันใดมนุษย์อวกาศก็ย่อมต้องมีอาหารที่ดีให้รับประทานฉันนั้นในอนาคตเมื่อมนุษย์สามารถเดินทางไปในอวกาศได้ไกลกว่านี้เทคโนโลยีในเรื่องที่เกี่ยวกับอาหารก็คงต้องมีการพัฒนาตามไปด้วยแล้วการสั่งให้ระบบคอมพิวเตอร์ภายในยานผลิตอาหารที่ต้องการออกมาดังเช่นที่มีอยู่ในภาพยนตร์แนววิทยาศาสตร์ก็อาจจะไม่ใช่ความเพ้อฝันอีกต่อไปครับ